ตรงนี้เนื้อที่2 ไร่เป็นโฉนดคุดแดงนส4 จนะคะพร้อมโอนฟรีค่าโอนค่ะไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นที่ดินวิวภูเขาถนนกว้าง6 เมตรน้ำประปาพร้อมใช้นะคะตั้งอยู่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะที่ดินติดลำห้วยธรรมชาติยาว85 เมตรยามประสบอุปสรรคยิ้มอย่างยอมรับนั่นคือการมองโลกในแง่ดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หนองประดู่ซิตี้นะคะวันนี้ก็มีพื้นที่นะคะ2 ไร่เศษซึ่งเป็นที่ที่ปรับถมไว้แล้วนะคะก็เป็นที่ที่มีระดับนะคะไร่สูงต่ำก็คือถ้ามาอยู่เนี่ยไม่ต้องถมที่เพิ่มแล้วใช่ค่ะแล้วก็ที่แปลงนี้นะคะก็ติดถนนสาธารณะนะคะกว้าง6 เมตรติดลำห้วยสาธารณะนะคะกว้างยาวถึง 85.5 เมตรเลยก็คือวิวสวยมากๆนะคะที่แปลงนี้โปร่งโล่งสบายเหมาะมากๆเลยสำหรับสายแคมปิ้งเหมาะมากๆนะคะสำหรับทำเกษตรเหมาะมากๆสำหรับทำโคกหนองนาเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่รักเกษตรพอเพียงนะคะแล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะสำหรับที่แปลงนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่แปลงนี้ก็เป็นโฉนดคุดแดงนส4 จนะคะพร้อมโอนมากๆค่าโอนฟรีล้อมรั้วลวดหนามให้นะคะรอบแปลงที่ดินเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบรั้วลวดหนามก็สามารถมาพูดคุยมาต่อรองราคากันได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยสลากขึ้นไว้ให้หน้าจอแล้วนะคะพี่พัดก็เป็นเจ้าของค่ะเป็นเจ้าของที่ดินนะคะก็ใจดีมากๆก็สามารถโทรมาได้เลยรีบโทรเลยนะเพราะว่าที่สวยๆที่ดีๆแบบนี้มีน้อยมีแค่2 ไร่เท่านั้นถ้า10 คนต้องต่อคิวนะสำหรับที่แปลงนี้ของแถมเยอะมากพี่พัดค่ะ ก็มีต้นลีลาวดีนะคะที่สวยงามมากก็เป็นต้นลีลาวดีที่ขุดล้อมนะคะความสวยนี้ระดับ10เลย2 ต้นแถมไปเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งก็คือต้นไทรเกาหลีซึ่งตอนนี้ก็เหมือนไม้ดัดนะปกติต้นไทรนะคะถ้าปลูกใกล้บ้านมันจะน่ากลัวเพราะว่ารากมันจะลึกแต่ว่าสำหรับต้นนี้เป็นต้นไทรแคระเขาเรียกไทรญี่ปุ่นใช่ไหมคะค่ะต้นนี้ก็สวยนะคะแล้วก็มีก้อนหินด้วยก้อนหินก้อนใหญ่เลยใช่ค่ะอันนี้หลากหลายพันเลยนะคุณสลาใช่เพราะว่าถ้าไปซื้อเนี่ยคือหลักหมื่นก็มีนะอันนี้แล้วก็หายากมากๆมันต้องใช้เครนยกมาเลยนะคะใช่ค่ะมีหลายก้อนมากเลยสลาเห็นก็แถมไปหมดเลยไหมแถมหมดเลยค่ะยังที่เพราะว่าเราแต่งสวยล้อมคนต้นลีลาวดีไว้ค่ะก็คือแถมไปหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาดูที่แล้วชอบจริงๆนะคะพี่พัดก็มีโปรพิเศษด้วยแถมล้อมรั้วลวดหนามให้นะคะรอบแปลงที่ดินเลยใช่ค่ะซึ่งล้อมรั้วลวดหนามนะคะหลายหมื่นนะคะหลายหมื่นใช่ค่ะ2 ไร่นี่คือหลายหมื่นมากและก็ที่สำคัญเลยที่แปลงนี้อยู่ติดลำห้วยซึ่งยาวมากๆค่ะอันนี้ตรงนี้มันจะเป็นลำห้วยรองรับน้ำฝนนะคะค่ะที่ดินตรงเนี้ยคือน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะยาวถึง 85.5 เมตรเลย88โอ้.88ด้วยเลขมงคลนะคะก็คือติดลำห้วยยาวมากถ้าเป็นหน้าฝนนะคะก็จะสวยมากๆเลยสำหรับที่แปลงนี้เดี๋ยวพี่พัดกับซาร่าจะพาไปดูลำห้วยกันนะคะนี่เลยอันนี้บรรยากาศลำห้วยนะคะก็จะมีรัศมีลำห้วยนะคะก่อนที่จะถึงเขตที่ดินของเราก็ประมาณ8 เมตรนี่เลยบรรยากาศลำห้วยแต่ว่าที่เราถ่ายนะคะก็เป็นหน้าแล้งนะคะพี่พัดก็อาจจะไม่มีน้ำที่ดินลำห้วยนะคะจะสวยก็ช่วงหน้าฝนใช่ไหมพี่ใช่ค่ะถ้าหน้าฝนจะมีน้ำนะคะตรงนี้เราสามารถยกศาลามาวางได้ค่ะบรรยากาศดีมากเลยมีคาเฟ่ในที่ของตัวเองเลยมานั่งจิบกาแฟเย็นๆตรงนี้ได้เลยแล้วก็ที่แปลงนี้บรรยากาศดีมากลมเย็นทั้งปีใช่ค่ะขนาดหน้าแล้งนะคะเนี่ยที่เรามาถ่ายบรรยากาศยังดีขนาดนี้เลยสำหรับที่ติดลำห้วยนะคะที่เห็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยไม่ใช่ป่ารกร้างเนอะพี่พัดสามารถดูจากภาพมุมสูงหรือดูจากโดรนได้เลยจริงๆแล้วมีเพื่อนบ้านนะคะฝั่งตรงข้ามค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบพื้นที่ที่ติดลำห้วยก็เลยอาจจะไม่มีคนดูแลค่ะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าต้นไม้เนี่ย
จะเป็นแนวลำห้วยจะเป็นยาวไปเลยอะค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตประมาณกี่กิโลคะพี่ ประมาณ120 กิโลค่ะ สามารถขับรถมาได้เลยอะค่ะ เพราะว่าถนนเข้าแปลงก็จะเป็นลาดยางมาตลอดนะคะ ยกเว้นตรงทางลงเข้าที่ดินนะคะ ก็ทางเข้าแปลงที่ดินก็จะมาได้3ช่องทางนะคะ แต่แนะนำให้มาทาง หนองไก่เหลือง หรือทางอบตหนองประดู่อะค่ะ มันจะเป็นถนนลาดยางเข้ามานะคะ ประมาณสัก2 กิโลกว่าค่ะ ก็จะมาถึงแปลงที่ดินนะคะ สำหรับที่แปลงนี้นะคะ ก็มีไฟฟ้ามีน้ำประปาเดินหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พัด ค่ะ แล้วในแปลงก็สามารถเจาะบ่อน้ำบาดาลออกนะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะเจาะไม่ลึกเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็สามารถทำแบบว่าเป็นพุกโคกหนองนาหรือว่าเป็น เจาะบ่อบาดาลส่วนตัวได้เลย ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนมาจากกรุงเทพไม่มีคอนเน็กชันเรื่องการเจาะบ่อหรือว่าปรับที่เนี่ยปรึกษาพี่พัดได้ไหม อ๋อได้ค่ะ เราแนะนำให้ค่ะ ปรึกษาได้เลย ได้ค่ะ มีพี่เลี้ยงแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวที่จะมาอยู่ที่เราขวัญค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็หันหน้าออกถนนสาธารณะ ค่ะ เป็นทางทิศเหนือใช่ไหมคะ ใช่ พี่ ค่ะค่ะฝั่ง โอ้ย นี้คือฝั่งทิศเหนือค่ะ ไม่ได้เห็นถนนอย่างเดียวนะคะ ตัวอะไรอ่ะ มีนกแก้วมาคอด้วยเหรอคะที่นี่ ค่ะ สวยมาก มันเป็นที่ที่ Amazing มากนะคะ เราไม่ต้องเลี้ยงนกเป็นของตัวเอง แต่เราก็มีนกเล่น ใช่ไหมพี่ ใช่ และสำหรับภูเขาด้านข้างทิศอะไรคะพี่ ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกค่ะ ภูเขาลูกนี้ชื่อภูเขาพ่อปู่ค่ะ ภูเขาพ่อปู่ ใช่ค่ะ เป็นภูเขาฝั่งกาญจนบุรีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ พอพูดถึงกาญจนบุรีนะคะ แผ่นดินไหวเป็นไงที่นี่มีผลกระทบไหม ไม่มีนะคะ เพราะว่าวันนั้นพี่พัดก็อยู่ที่นี่ ค่ะ ไม่มีเลยอะค่ะ พี่พัดเป็นคนที่นี่เลย ใช่ค่ะ เป็นคนที่เราฝันนี่เลย เพราะว่าจริงๆนะคะ ถ้ารอยเลื่อนแผ่นดินไหวนะคะ อย่างที่เราตามข่าวกันมันก็คือรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ซึ่งมันก็อยู่ไกลจากที่นี่มาก 100 บาทไม่ตก200อะค่ะ ๆอ่า ใช่ค่ะ ก็คือผลกระทบมันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าพื้นดินแน่นมาก มันไม่ได้เป็นพื้นดินที่แบบเป็นดินที่มีน้ำดินร่วนแบบในกรุงเทพไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะอำเภอเราขวัญก็เป็นจังหวัดกาญจนบุรี ใช่ ก็จริงแต่ว่ามันเป็นอำเภอท้ายๆเลย ใช่ค่ะ มันเป็นอำเภอท้ายๆของจังหวัดกาญจะห่างตัวจังหวัดกาญมากเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะติดสุพรรณแล้ว ใช่ค่ะ อยู่ใกล้กับจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดสุพรรณเลย ค่ะ ติดกับอำเภออู่ทอง ใช่ค่ะ อ่า ห่างอำเภออู่ทองไม่ถึง20โลอะค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งก็ถ้าเทียบกับอู่ทองกับตัวอำเภอการไกลกว่าเนาะ ไกลฝ่ามากเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะ ก็ห่างลาดยางแค่200 เมตรเท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ นี่เลย หลักฐานเรามีนะคะ เพื่อนบ้านนี่คือรายล้อมเลย ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นชุมชนไม่ใหญ่นะคะ เหมาะนะคะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบเงียบ ค่ะ แต่ไม่เปี่ยวนะคะ ไม่เปี่ยวบรรยากาศที่นี่ก็เหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะดูจากภาพมุมสูงเมื่อกี้สวยมาก ค่ะ เป็นแบบว่าเหมือนทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเขียวๆเลย ใช่ค่ะ เหมือนหลุดอยู่ในโลกของเทเลทับบี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะเคยไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่อุทัยเนาะ ค่ะ ค่ะ หรือว่าไปหลังเขื่อนที่โคราชบรรยากาศคล้ายๆกันเลยอะ อืม บรรยากาศดีมากเลย ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อที่เขาใหญ่เนี่ยราคานี้ไม่ได้นะ ใช่ค่ะ เพราะที่นี่พี่เปิดถูกมากหนูบอกเลย ค่ะ เปิดราคาเท่าไหร่คะพี่พัด ตรงนี้อยู่ที่ไร่ละ350,000นะคะ 350,000เท่านั้นนะคะ 350,000ก็คือราคายังต่อรองได้นะคะ ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาส่วนลดก็คือเราแถมล้อมรั้วให้ฟรีนะคะ ค่ะ ล้อมรั้วลวดหนามค่ะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่ล้อมรั้วก็ได้นะ ที่นี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ดูจากสภาพแวดล้อมแล้วก็เป็นเขตชุมชนที่อบอุ่นเลยทีเดียว ใช่ค่ะ สำหรับที่แปลงนี้ก็มีไม่เยอะ มีแค่2 ไร่เท่านั้น ใช่ค่ะเนื้อที่2 ไร่ค่ะ เจ้าของไข่เองนะคะ และนี่ก็เป็นเจ้าของตัวเป็นๆเลย พี่พัดใจดีมากนะคะ สามารถมาพูดคุยต่อรองราคาได้ ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาอยู่แล้วไม่รู้จะจัดการกับพื้นที่ตรงนี้ยังไงก็ปรึกษาพี่พัดได้เลยนะคะ พี่พัดมีทีมงานก็คือมีคนรู้จักจะถมที่จะปลูกบ้านน็อกดาวน์ก็ปรึกษาได้เลย ล้อมรั้วปรึกษาได้ ค่ะ หรือจะปลูกต้นไม้ก็ปรึกษาได้ เพราะว่าดูจากเทสการปลูกต้นไม้นะคะพี่พัดก็เป็นคนที่รักต้นไม้พอสมควรเนาะ
ใช่ แล้วก็จัดสวนสวยด้วย บอกเลยว่าจัดสวนสวยด้วย ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะสำหรับที่แปลงนี้ก็ถนนก็เป็นถนนโครงการเดิมเนาะกว้าง ใช่ค่ะ 6 เมตร ค่ะใช่ ก็ตอนนี้เป็นถนนหินคลุกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อพี่พัดได้ยังไงคะ เบอร์โทรติดต่อได้ที่ 0927198656 ค่ะ หรือแอดไลน์เบอร์ 0651234582 ค่ะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลย แล้วมี Facebook มีอะไรให้ติดตามไหมคะ ก็ช่องทางติดต่อก็จะมี Facebook TikTok นะคะ แล้วก็ Instagram ก็เดี๋ยวซาร่าขึ้นให้ตรงนี้นะคะ สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ และสำหรับที่แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดง ใช่ค่ะเป็น พร้อมโอนไหมคะ พร้อมโอนค่ะ แดงปัดเลย ค่ะ พร้อมโอนฟรีค่าโอนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับที่แปลงนี้นะคะ ก็ใกล้ๆมินิมาร์ทนะคะพี่แค่ประมาณ 1.5 กิโล ใช่ค่ะ ซึ่งไปทางวัดหนองไก่เหลือง ค่ะ ค่ะก็อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้วัดวิมุตตารามนะคะ ก็สามารถที่จะแวะนมัสการหลวงพ่อทรงพลก็เป็นเกจิชื่อดังนะคะ เป็นพระชื่อดังย่านนี้ สามารถแวะนมัสการแวะไหว้กันได้เลย แล้วก็ที่นี่นะคะก็ใกล้ๆวัดหนองไก่เหลืองนะคะ กับโรงเรียนหนองไก่เหลือง ใช่ แค่ประมาณ3 กิโลเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้ๆเส้น 4052 นะคะ ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักเส้นนี้ก็ห่างแค่ประมาณแค่2.5 โลประมาณนี้นะคะ ใช่ ก็คืออยู่ใกล้ๆถนนเส้นหลักเลย แล้วก็อยู่ห่างจาก CJ หนองประดู่นะคะ แค่ประมาณ7 กิโลเมตรอบตหนองประดู่ก็ประมาณ7 กิโลนะคะ แล้วก็อยู่ห่างตลาดนัดหมู่บ้าน ประมาณ 6 กิโลค่ะ ก็ตลาดนัดหมู่บ้านก็จะมีอาทิตย์ละ3 ครั้งเลยนะคะ มีวันอะไรบ้างคะพี่ คารวันอาทิตย์แล้วก็เป็นวันจันทร์นะคะ ก็มี3 วันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เดินตลาดนัดไม่จุใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปตัวเมืองเราขวัญได้ ได้ค่ะ ก็อยู่ห่างจากที่นี่นะคะ ประมาณ20 กิโล ค่ะ ก็ที่นั่นก็จะมีตลาดมีธนาคารมีอะไรเต็มเลย ใช่ค่ะโรงพยาบาลคือศูนย์ราชการมีครบ ใช่ค่ะ ปั๊มปตทใหญ่นะคะ ตรงนั้น สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบที่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าสนใจอยู่ ให้โทรมาเลยใช่ไหมพี่พัด ได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะซาร่าขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้แล้วนะคะ สามารถกดเบอร์โทรมาหาพี่พัดได้เลย เพราะว่าที่แปลงนี้นะคะมีแค่2 ไร่นะคะ รับคนซื้อได้แค่1 ถึง 2 คนนะคะ ที่ 1 ถึง 2 คนเพราะว่าบางคนมีเพื่อนมีญาติ ค่ะ มาซื้อร่วมกันนะคะ เพราะว่าหน้ากว้างติดถนนเนี่ยก็เยอะเลยทีเดียวนะคะ ซื้อ2 คนก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้ามีคนซื้อ10 คนต้องต่อคิวนะพี่ เพราะว่าที่มันมีแค่นี้จริงๆแล้วก็ที่แปลงนี้นะคะซาร่าบอกเลยว่ามันว้าวมาก ไม่ว่าจะเป็นวิวหรือพื้นที่ที่มันสโลปได้ระดับ ใช่ค่ะ ก็คือเราเหมือนมีบ้านเป็นรีสอร์ทเลยนะ ถ้าเกิดว่ามาสร้างบ้านที่นี่ เหมือนเรายกมาตรฐานตัวเองแบบว่านอนรีสอร์ททุกวัน จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีบ้านที่มีบรรยากาศเหมือนรีสอร์ทสำหรับคนที่มาดูแปลงที่ดินแล้วอยากเที่ยวต่อ ที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดนะพี่เนาะ ค่ะ แต่ว่าวัดที่นี่นะคะก็จะเป็นวัดที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนเขา แล้วก็สวยเดี๋ยวซาร่าหามาแล้วพี่พัดลองดูนะว่ามันจะตรงกับคนในพื้นที่ไหม ค่ะ เพราะว่าซาร่าหามานะคะ ก็คืออันดับแรกเลยที่แนะนำนะคะ ก็คือรอยพระพุทธบาทวัดเขาดีสลัก ใช่ค่ะ ก็ห่างจากที่นี่นะคะ แค่ประมาณ13-14 กิโลเท่านั้น ค่ะ ก็ที่นี่นะคะก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทเราสามารถปีนขึ้นไปบนเขาชมรอยพระพุทธบาทได้สำหรับสายที่ชอบแคมปิ้งชอบเดินป่าก็เหมาะนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเย็นดีนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย แต่ถ้าคนมีอายุก็ต้องเตรียมตัวมาหน่อย ค่ะ เพราะมันต้องเดินขึ้นเขาเดินลงเขาไกลเหมือนกันนะ ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยที่รู้เพราะว่าซาร่าเคยไป เดี๋ยวดูภาพได้นะคะ เดี๋ยวเรามีภาพให้ดู แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็คือวัดหลวงพ่อเขากำแพง ก็เป็นวัดที่มีพระสังฆจายองค์โตๆเลย ก็อยู่ใกล้ๆที่นี่แค่ประมาณ5 กิโลเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ แวะขอโชคขอลาบขอพรได้ ค่ะแล้วก็มีวัดเขาถ้ำโกปิดทองนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่9 กิโลเท่านั้น อุทยานพระฤาษีองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกองค์แรกเลย
ก็อยู่ห่างจากที่นี่แค่11กิโล ใช่ค่ะ ก็ไม่ไกลเลยนะคะขับรถประมาณ5นาทีก็ถึง แล้วก็มีวัดเขาพระศรีสันเพชยารามนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่14กิโลเท่านั้น แล้วก็จุดเช็คอินที่สำคัญเลย เราจะเลยไปสุพรรณนิดนึง เพราะว่าที่นี่ติดต่อกับอู่ทอง ใช่ค่ะ ก็คือมีวัดเขาทำเทียมก็อยู่ใกล้ๆนะคะแค่20กิโลพี่พัดวัดเขาทำเทียมสกายวอล์กเสร็จหรือยังคะตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ เป็นหน้าผามังก ขึ้นชม ร ได้เลยค่ะ ก็เป็นหน้าผาที่ยาวมากเลยนะ ใช่ค่ะ สวยนะคะ ก็สามารถแวะไปเยี่ยมชมได้ถ้าคนที่กลัวความสูง ก็เตรียมใจมานิดนึง แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวมากเนาะ อ๋อไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าขึ้นไปได้ขึ้นไปชมวิวด้วยค่ะ แต่สวยค่ะสวยมากๆเลยสำหรับที่นี่สำหรับที่เป็นนี้ลมดีจริงๆนะพี่ ใช่ค่ะ เนี่ยลมเข้าไมค์เนี่ยได้ยินไหมเพื่อนๆว่ามีเสียงลมคือลมดีมาก นี่เรามาหน้าแรงนะคะ วันนี้คือวันที่1พฤษภา ค่ะ อันนี้ยืนยันเลยว่าเป็นหน้าแรงแต่บรรยากาศยังดีมากนะคะภูวิลล่าเข้าได้ลานกลางเต็นท์เหมาะมากๆเลย เพราะว่าที่ติดลำห้วยด้วย หน้าฤดูฝนเนี่ยเหมาะเลย ใช่ สำหรับแล้วก็รีสอร์ทก็พอได้นะที่นี่เพราะบรรยากาศดีนะ ค่ะ หรือบ้านสวนโคกหนองนาก็เหมาะนะคะสำหรับที่นี่ หรือสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ซาร่าว่าก็สามารถทำได้นะคะสำหรับที่นี่ เพราะว่าจากที่เช็คนะคะก็คืออินเทอร์เน็ต 5G เข้าแล้วอินเทอร์เน็ตไวมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะสามารถที่จะปัก Google แอด Facebook แอด TikTok แอดเราสามารถทำได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้อยมากเลยที่เขาจะติดป้ายอิงเจ็ตหน้าแปลงที่ดินหรือว่าหน้ากิจการเนาะ ค่ะ คนสามารถเข้าถึงได้เลยสำหรับตอนนี้นะคะเพื่อนๆของพาดูที่นะคะ200ประเทศทั่วโลกก็กดรายงานตัวด้วยนะคะว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศชอบพื้นที่แบบนี้ มาอยู่ยามที่เรากลับประเทศไทยก็เหมาะนะคะ ค่ะ เหมาะมากๆเลย เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะไม่เปลี่ยวไม่เหงา ไม่เศร้าไม่ส้อยแน่นอนมาอยู่ที่นี่ แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีขายด้วย ถ้าเกิดว่าสัญญาณชัดเจนนะคะ สามารถกด1ให้ซาร่ากับพี่พัดได้ หรือถ้าเกิดว่าสัญญาณไม่ชัดยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เห็นที่แบบนี้แล้วคิดถึงคำคมนะพี่ อยากจะบอกคำคมเหลือเกิน เพราะว่ามาเห็นธรรมชาติแบบนี้ซาร่าอยากบอกว่าธรรมชาตินะคะสอนให้เรารู้จักการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้น ค่ะ เพราะเมื่อก่อนซาร่าอยู่ในเมืองนะก็รู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตยากนะคะ แต่พอมาทำงานแบบนี้เราได้มาเจอธรรมชาติเยอะๆรู้สึกว่าเราอยู่ง่ายกินง่ายขึ้น จริงๆพี่ ค่ะ โอเคเรา2คนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับช่องพาดูที่นะคะเปิดรับนะคะใครที่อยากจะเรียนรู้การที่จะเป็นนายหน้านะคะตั้งแต่เริ่มต้นถึงขั้นแอดวานซ์เลย หรือว่าถึงขั้นที่ทำกิจการแบบพาดูที่นะคะสามารถเข้ามาเรียนกันได้เลยในคอร์สเรียนออนไลน์นะคะแค่99 บาทเท่านั้นนะคะที่เก็บเนี่ยไม่ได้เป็นค่าครูค่าอะไรเลยเป็นค่าน้ำลายก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้ค่ะ